สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ในบ้านหลังหนึ่งกลางเมืองใหญ่มีครอบครัวเล็กๆที่ดูเหมือนจะอบอุ่นในสายตาของคนภายนอกแต่แม่ยายเป็นหญิงชราอายุ78ปีอยู่บ้านลูกเขยมาตั้งแต่ลูกสาวมีลูกคนแรกเมื่อ18ปีก่อนเนื่องจากไม่มีใครเลี้ยงดูเด็กเล็กที่เพิ่งคลอด ลูกสาวจะต้องไปทำงานรับราชการ ส่วนลูกเขยเปิดสำนักงานทนายความหุ้นกันกับเพื่อนของเขา เป็นครอบครัวที่มีฐานะพอสมควร ดูภายนอกเหมือนครอบครัวนี้จะอยู่ดีมีสุข แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย แม่ยายเป็นคนที่เงียบสุภาพอดทนไม่เคยพูดเสียงดัง เธอพยายามไม่เป็นภาระใคร ไม่เคยขอร้องอะไรเลย เธอไม่ได้สบายอย่างที่แสดงออกมา เธอต้องอดทนอย่างสูงกับสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเธอ ลูกเขยของเธอเป็นคนเจ้าระเบียบใจร้อนและเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเขาไม่เคยด่าว่าแม่ยายตรงๆแต่น้ำเสียงและกริยาการบังคับแฝงอยู่ในคำพูดให้แม่ยายต้องรู้จักคำว่าหน้าที่โดยไม่ต้องพูดตรงๆเช่นพูดว่าแม่อยู่ว่างๆทั้งวันช่วยดูแลทำความสะอาดบ้านให้ผมด้วย แม่ช่วยทำอาหารให้ลูกและผมทานวันละ3 มื้อด้วยแม่ช่วยเลี้ยงลูกให้ผมด้วยผมไม่ไว้ใจใครถ้าไปจ้างคนอื่นกลัวลูกผมจะเป็นอะไรไปแบบที่ออกข่าวทีวีบ่อยๆแม่ยายไม่พูดอะไรสักคำเพราะความรักและห่วงลูกสาวอีกทั้งหลานของเธอก้มหน้าก้มตารับภาระทั้งหมดไว้คนเดียวเรียกว่าเป็นหญิงชราที่มี10 มือ ส่วนลูกสาวไม่มีปากเสียงอะไรกับสามี เพราะถ้าเธอมีปากเสียงเมื่อไหร่ไม่ทำตามที่สามีบงการ สามีจะโกรธมากและทำฤทธิ์ต่างๆนานา ลูกสาวและลูกๆของเธอจะต้องอดทนต่ออารมณ์ของสามีและพ่อ แม่ยายที่ชราต้องเหน็ดเหนื่อยมากเพียงใดที่ต้องรับภาระทั้งหมด แต่เธอไม่เคยบ่นสักคำเก็บกดอารมณ์ต่างๆไว้เพราะรักลูกและหลานของตนเองเธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่อยู่บ้านหลังนี้ลูกและหลานของเธอจะลำบากอย่างแน่นอนส่วนลูกเขยให้ค่าตอบแทนความเหนื่อยของแม่ยายที่ชราเดือนละ 4,000 บาท คงที่เป็นเวลา18ปีไม่มีโบนัสใดๆบางครั้งยังต้องไปรับส่งหลานไปโรงเรียนเรียกว่าทุกอย่างแม่ยายที่ชรารับไว้หมดเพียงคนเดียวจนบัดนี้เธอมีอายุ78ปีแล้วถึงแก่ก็ยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิมแต่แม่ยายไม่อยู่ในสายตาของลูกเขยเลยเพราะเขาคิดว่าแม่ยายคือภาระของเขา จริงๆ แล้วฐานะอย่างเขาสามารถจ้างลูกจ้างมาทำงานบ้านได้แต่ไม่ทำจนกระทั่งมาระยะหลังที่แม่ยายเริ่มป่วยบ่อยทำงานหนักอย่างเดิมไม่ได้แล้วเขาจึงจ้างแม่บ้านพม่ามาทำงานบ้านอย่างเดียวไม่ทำอาหารด้วยเงินเดือนละ18,000และถึงปีต้องจ่ายโบนัสให้อีกด้วยแต่กับแม่ยายเงินเดือนคงที่4,000มา18ปีแล้ว แม่ยายไม่เคยพูดอะไรสักคำไม่เคยน้อยใจไม่เคยเสียใจที่อยู่ได้เพราะรักลูกและห่วงหลานการสร้างกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นการทำร้ายด้วยมือหรือปากเสมอไปบางทีการใช้น้ำเสียงกดดันและกริยาที่แสดงออกมาด้วยความเย็นชาไร้ความเคารพนับถือการบังคับให้คนต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด แต่มันคือการสร้างบาดแผลที่ลึกที่สุดในใจของคน คนบางคนไม่พูดไม่ใช่ว่าเพราะไม่เจ็บไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกแต่เพราะรู้ว่าต่อให้พูดก็ไม่มีใครฟังเธอเป็นแม่ยายที่ลำบากมากไม่เหมือนแม่ยายคนอื่นทั้งที่เขาลูกเขยยากจนครอบครัวยากจนแต่ลูกเขยก็รักและเคารพดูแลแม่ยายอย่างดีนี่เธอต้องตื่นตี 3ทุกวันมาทำอาหารให้ลูกสาวและหลานกินก่อนไปโรงเรียนตอนตี 5
และอีกรอบหนึ่งต้องทำอาหารให้กับลูกเขยกินเวลา8 โมงก่อนไปทำงานและต้องทำให้กินตอนร้อนๆด้วยไม่ว่าเธอจะป่วยหรือไม่ก็ต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของเธอโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอเริ่มมีอาการป่วยแล้วเนื่องจากเธอทำงานหนักสะสมมาหลาย10 ปีและความเครียดการเก็บกดสะสมไม่ต้องบอกก็เลยรู้ว่าเธอต้องเป็นมะเร็งแน่นอนหลายๆครั้งที่เธอแอบร้องไห้ในห้องน้ำแต่ไม่เคยพูดเมตตาไม่ใช่แค่การไม่ด่าว่าแต่คือการที่ไม่ทำให้ใครรู้สึกผิดทั้งที่เธอพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ผ่านไปแต่ละวันเท่านั้นเองโรคร้ายไม่เคยบอกใครล่วงหน้าเพราะไม่อยากรบกวนเวลาที่เจ็บป่วยบางครั้งเธอไปหาหมอไม่ใช่เพราะไม่อยากรักษาแต่เป็นเพราะไม่อยากรบกวนให้ใครพาเธอไปหาหมอเธอรู้ดีว่าลูกเขยไม่พาไปหาหมอแน่นอนเพราะลูกเขยเคยพูดเปรยๆว่าถ้าผมพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลผมต้องเสียเวลางานทั้งวันเลยสุดท้ายเธอเลือกที่จะนั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาลคนเดียวและหมอก็บอกเธอว่ายายป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่4ระยะสุดท้ายนะโดยต้องทำตามแผนการรักษาทั้งหมดซึ่งกำหนดไว้ดังนี้ 1. ผ่าตัดเอาเต้านมออกมา1 ข้าง 2. ให้คีโมครั้งแรกไม่หายคีโมครั้งที่2พร้อมทั้งฉีดยามุ่งเป้า18 เข็ม 3. ฉายแสง 4. กินยาคีโม 5. กินยาแก้ปวดสำหรับมะเร็งระยะสุดท้ายทุกขั้นตอนเธอต้องอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสโดยไม่เอ่ยปากบ่นให้ลูกและหลานฟังแม้แต่คำเดียวทุกขั้นตอนของการรักษาเธอไม่สามารถพักได้ต้องตื่นมาทำอาหารตอนตี 3ให้ลูกหลานและลูกเขยกินเช่นนั้นมิเช่นนั้นลูกเขยจะไม่จ่ายเงินเดือน4,000เพราะไม่ได้ทำงานให้คิดดูว่าลูกเขยยังมีใจเป็นคนอยู่หรือเปล่าทั้งที่แม่ยายป่วยใกล้จะตายเต็มทนลูกเขยก็ไม่เคยถามไถ่อาการเจ็บป่วยของแม่ยายเลยแถมยังบอกว่าอย่าออกมาให้เห็นหน้านะเวลาที่เขาอยู่บ้านเพราะเห็นแล้วกินข้าวไม่ลงสภาพที่แม่ยายโทรมดูไม่ได้พอเวลาแม่ยายป่วยมากๆทำงานบ้านไม่ไหวแล้วจึงจะจ้างแม่บ้านพม่ามาได้ปีหรือ2 ปีนี่เองแต่เปลี่ยนแม่บ้านไป5-6 คนแล้วในระยะเวลาเพียงแค่2 ปีย้อนถึงการรักษาของหมอที่รักษามะเร็งหมอสงสัยอย่างมากว่าทำไมทุกวิธีของการรักษาจึงไม่สามารถยับยั้งมะเร็งได้เลยมันกระจายไปทั่วตัวเธอฟังแล้วเฉยๆหมอถามว่าเธอมีอะไรที่เครียดหรือไม่เพราะการรักษาทุกวิธีไม่ตอบสนองเลยมะเร็งคงกระจายไปทั่วตัวเธอฟังแล้วเฉยๆไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวหมอบอกมะเร็งลามไปทั่วทุกจุดแล้วลามไปถึงกระทั่งกระดูกไม่มียาใดจะรักษาได้อีกมีแต่การประคองอาการไปและบัดนี้เธอค่อยๆอ่อนแรงลงเดินไม่ค่อยจะไหวแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเธอยังคงต้องตื่นมาตี 3ทำอาหารให้ทุกวันน้ำหนักเธอลดลงไปมากกว่า15 กิโลแล้วผอมมากถ้าเธอไม่ทำลูกเขยจะไม่จ่ายเงินเดือนให้เธอทั้งที่เงินอันน้อยนิดอันนี้เธอใกล้ล้มลงแล้วลูกเขยก็ยังไร้จิตเมตตาไม่สำนึกบุญคุณของแม่ยายที่ต้องทำงานหนักมา10 กว่าปีอีกทั้งเลี้ยงดูลูกของเขาอย่างดีโดยทั่วไปต้องจ้างคนอย่างน้อยมากกว่า2 คนคือ1แม่ครัว1 คน2คนทำความสะอาด3คนดูแลเด็กต้องจ่ายเงินเดือนไม่ต่ำกว่า 40,000 บาทอย่างแน่นอนตอนนี้เธอเหมือนใบไม้ใกล้ร่วงเต็มทีแต่ยังไม่เคยได้รับความเห็นใจจากลูกเขยเลยแม้แต่นิดเดียวอย่างน้อยน่าจะมีสมองคิดว่าหญิงชราคนนี้1เป็นแม่ยายที่ควรได้รับความเคารพและดูแลอย่างดีจากลูกเขย
ซึ่งเป็นแม่ของภรรยาเขาและเป็นยายของลูกเขา 2. แม่ยายอายุ78ปีแล้วคิดดูว่าชราแค่ไหนและเธอยังเป็นเพศเดียวกับแม่ของเขาด้วย 3. มิใช่พ่อหญิงชราคนนี้หรือที่รักและเลี้ยงดูลูกของเขาด้วยความรักและบริสุทธิ์ใจอย่างไร้เงื่อนไขจนบัดนี้ลูกหลานสาวคนโตอายุ18ปีหลานชาย2คนอายุ15ปีแล้วแน่นอนสังขารของเธอย่อมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา 4. ยามที่เธอให้คีโมผมร่วงเธอต้องหลบไม่ให้ลูกเขยเห็นหน้าเพราะลูกเขยบอกว่าเห็นสภาพโทรมแล้วกินข้าวไม่ลงวันหนึ่งตัวลูกเขยเองคงจะต้องเป็นมะเร็งบ้างจะได้รู้ถึงความเจ็บปวดและทรมานจากโรคมะเร็งจะได้ไม่กล้าพูดคำพูดนี้อีก 5. เมื่อลูกเขยทำร้ายจิตใจแม่ยายและไม่สำนึกบุญคุณของเธอดูถูกรังเกียจแม่ยายอีกแม้เธอจะไม่พูดสาปแช่งลูกเขยแต่กรรมที่เขาทำจะติดตัวลูกเขยจนตายและข้ามภพข้ามชาติเวลานี้กรรมมันรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมจะทำหน้าที่ของมันอย่างยุติธรรมและเที่ยงตรงที่ลูกเขยใจร้ายกับแม่ยายและเป็นคนแก่อีกด้วยคุณผู้ฟังดูแล้วคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะกับลูกเขยใจร้ายมีใครบ้างที่เผชิญเหมือนเหตุการณ์นี้บ้างช่วยวิจารณ์ทีสวัสดีค่ะ